พี่วันโนดไปเรียกโนดนะแล้วก็จะมาบอกแอร์ก็แก้ฮะเหยียบคาเดี๋ยวแกก็บอกว่าได้200ก็เลยไม่รู้ก็เลยที่ยืมเถอะนะ